วิธีคิดต้นทุนซอสกะเพรามาดูกันนะครับวิดีโอนี้วิธีคิดต้นทุนสำหรับซอสกะเพราเราก็จะมีตารางนะครับสำหรับการคำนวณต้นทุนนะครับก็ในตารางเนี่ยก็จะมีรายละเอียดตามนี้นะครับช่องแรกก็จะเป็น run number นะครับต่อมาก็จะเป็นวัตถุดิบสำหรับทำซอสกะเพรานะครับ1ก็จะเป็นซอสหอยนางรมนะครับ2ก็จะเป็นน้ำปลาทิพรสนะครับ3ก็จะเป็นซอสภูเขาทองนะครับซอสปรุงรสนะครับ4ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์นะครับ5ก็จะเป็นตัวน้ำตาลทรายนะครับ6ก็จะเป็นตัวพริกไทยป่นนะครับ7ก็จะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองกระเทียมไทยสับนะครับแล้วก็พริกจินดาแดงนะครับพริกขี้หนูแห้งปั่นนะครับใบกะเพราทอดกรอบนะครับน้ำเปล่านะครับแล้วก็ตัวน้ำมันปาล์มสำหรับทอดนะครับก็จะเป็นซอสน้ำมันหอยนะครับปริมาณซื้อต่อขวดนะครับก็คือณที่นี้สูตรเนี่ยใช้อยู่ขวดละ800 กรัมนะครับต้นทุนวัตถุดิบต่อขวดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 26.66 นะครับค่ายิวเนี่ยก็จะอยู่ที่ 95% ค่ายิวหมายความว่ายังไงค่ายิวก็คือเป็นต้นทุนที่ใช้ได้จริงนะครับหลังจากการสูญเสียต่างๆเช่นสูญเสียจากเปลือกสูญเสียจากผิวหรือว่าเศษเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับสำหรับตัวซอสหอยนางรมเนี่ยค่ายิวที่สูญเสียก็จะเป็นตัวเวลาเราเทซอสหอยนางรมนะครับออกมาแล้วมันไม่หมดขวดอย่างเงี้ยเราก็จะนับเป็นค่ายิวที่สูญเสียไปนะครับก็คิดที่ประมาณ 5% นะครับเราก็เลยลงค่ายิวเนี่ยว่า 95% หมายความว่าซอสหอยนางรมเนี่ย800 กรัม1ขวดเนี่ยค่ายิว 95% เนี่ยต้นทุนที่แท้จริงเนี่ยก็จะเป็นตัว 28.06 หักจากนี้มาอีก 5% นะครับปริมาณการใช้ซอสหอยนางรมก็อยู่ที่225 กรัมนะครับคิดเป็นต้นทุนต่อบาทก็อยู่ที่ 7.89 บาทนะครับต่อมาเป็นน้ำปลาทิพรสนะครับ700 กรัมนะครับต้นทุนอยู่ที่ 31% นะครับค่ายิว100ต้นทุนก็ตามค่ายิว31 บาทนะครับต่อขวดปริมาณที่ใช้ 112.5 มิลลิลิตรนะครับราคาต้นทุนต่อวัตถุดิบก็จะอยู่ที่ 4.98 บาทนะครับ3นะครับซอสภูเขาทองนะครับเป็นซอสปรุงรสนะครับปริมาณซื้ออยู่ที่600มิลลิลิตรนะครับราคา32 บาทต่อขวดนะครับยิว 100% นะครับปริมาณใช้60นะครับต้นทุนวัตถุดิบอยู่ที่ 3.20 นะครับน้ำตาลทรายอยู่ที่ 1,000 กรัมนะครับต้นทุนอยู่ที่ 32.6 นะครับปริมาณใช้จริงอยู่ที่180นะครับต้นทุนวัตถุดิบอยู่ที่ 5.87 นะครับไทยป่นปริมาณซื้อนะครับ250 กรัมนะครับราคาซื้ออยู่ที่165 บาทนะครับปริมาณใช้ 2.5 กรัมนะครับราคาต้นทุนอยู่ที่ 1.65 บาทนะครับน้ำมันถั่วเหลืองก็1ลิตรนะครับ1,000 ml ราคา40 บาทนะครับปริมาณใช้50 กรัมนะครับ50 ml นะครับคิดเป็นเงินอยู่2 บาทนะครับกระเทียมไทยสับละเอียดนะครับก็จะเป็นกิโลนะครับกิโลละ115 บาทค่ายิวเนี่ยเป็น 70% นะครับเราก็นับ 30% เนี่ยที่หายไปก็คือค่าพวกเปลือกที่เราแกะออกหรือว่าปั่นแล้วก็ติดนะครับปริมาณการใช้อยู่ที่35 กรัมนะครับคิดเป็นเงิน 5.75 บาทพริกจินดาแดง300 กรัมนะครับปริมาณซื้อราคา69 บาทนะครับปริมาณใช้จริงในการทำซอส25 กรัมนะครับคิดเป็นเงินอยู่ที่ 5.75 บาทนะครับพริกขี้หนูแห้งปั่นนะครับ50 กรัมนะครับต้นทุนอยู่ที่8 บาทนะครับปริมาณใช้ 1.5 กรัมนะครับก็เท่ากับ 0.224 บาทน้ำเปล่าก็อยู่ที่80 กรัมนะครับต่อมาเป็นใบกะเพราทอดกรอบนะครับ300 กรัมนะครับราคา19 บาทนะครับยิว 70% นะครับปริมาณใช้อยู่ที่ 1.5 กรัมนะครับแล้วก็น้ำเปล่านะครับ80 กรัมก็คิดเป็นต้นทุนรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่43 บาทจุด52นะครับต่อ1สูตรนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรเล็กนะครับเมื่อทำแล้วจะได้ปริมาณ371 กรัมนะครับถ้าทางเพื่อนๆต้องการที่จะทำให้มากกว่านี้เราก็ใช้สูตรทั้งหมดนี้ไปคูณจำนวนนะครับเช่นเพิ่มอีก10สูตรจะทำปริมาณมากๆเนี่ยก็เอา225 กรัมเนี่ยคูณ10นะครับหน่วยทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเป็น10เท่านะครับเราจะได้ปริมาณของซอสที่เยอะขึ้นนะครับอันนี้เป็นตารางสาธิตที่ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับแล้วก็เห็นหลักการปริมาณซอสต่อ1สูตรที่ได้นะครับ371 กรัมนะครับต้นทุนต่อสูตรอยู่ที่43 บาท52 บาทนะครับปริมาณซอสกะเพราต่อ1ช้อน25 กรัมเนี่ยตก 2.9 บาทนะครับหมายความว่าเวลาเราสมมุติว่าเรากะปริมาณผัดซีอิ๊วหมู1จานใช่ไหมครับเราตัก1ช้อนเราก็จะได้ต้นทุนของซอสที่จะใส่กับผัดซีอิ๊วหมูจานนั้นเลยว่า 2.9 บาทนะครับมันอาจจะสูงหรือต่ำก็ได้อยู่ที่เรานะครับเป็นคนกำหนดเช่นเราวางแผนว่าซอสพวกนี้เราไปปรับเปลี่ยนยี่ห้อเป็นลักษณะต้นทุนที่ถูกลงแล้วก็ชิมรสชาติอีกครั้งเช่น
ผมยกตัวอย่างนะครับใช้เป็นเด็กสมบูรณ์ทั้งหมดเลยก็ได้หรือว่าใช้เป็นยี่ห้อเซฟแพ็คของแมคโครก็ได้หรือว่าใช้เป็นยี่ห้อแมคโคร OEM ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราจะมีเทคนิคการลดต้นทุนปริมาณซอสยังไงนะครับบางครั้งเราได้ปริมาณมาแล้วถ้าเราซื้อเป็นขวดเนี่ยมันจะแพงถ้างั้นเราซื้อยกแกลลอนเลยดีไหมแกลลอนละ5 ลิตรแกลลอนละ10 ลิตรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแกลลอนใหญ่เลย20 ลิตรอย่างเงี้ยเราก็มาทำเป็นซอสไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็จะประหยัดขึ้นมากอันนี้ก็อยู่ที่การเทคนิคการคิดต้นทุนหรือว่าการลดแต่ละร้านแต่ละท่านนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับมีแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้สำหรับการคิดต้นทุนซอสกะเพรานะครับถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ